เรือประมงอวนลากขนาด 53.32 ตัน ชื่อธนากร 1 ถูกพายุคลื่นลมแรงพัดจนล่มในทะเล ห่างจากฝั่งประมาณ 20 ไมล์ทะเล บริเวณบ้านทับละมุหมู่เกาะซิมิลัน โดยลูกเรือและไต่เรือประมาณ 30 คนต้องลอยคลอว่ายน้ำอยู่กลางทะเล ทีมกู้ภัยทางทะเล เรือพยาบาลและนักประดาน้ำของฐานทัพเรือพังงาได้ออกไปช่วยเหลือ พบมีผู้บาดเจ็บ 3 คน ส่วนที่เหลือปลอดภัยค่ะสำหรับเรือลำดังกล่าวมีในไข่เป็นกัปตันเรือนำลูกเรือออกจับปลาตั้งแต่ช่วงเย็นวานกระทั่งกลางคืนเกิดฝนตกหนักและมีลมแรงทำให้เรือที่กำลังเดินทางกลับเข้าฝั่งถูกพายุคลื่นลมแรงซัดจนท้องเรือแตกน้ำทะเลทะลักเข้าเรืออย่างรวดเร็วจนเรือพลิกคว่ำซึ่งกลุ่มเรือประมงในพื้นที่เตรียมลากเรือที่ล่มกลับเข้าชายฝั่งค่ะ